สวัสดีครับวันนี้พวกเรากลุ่มที่ 5 ชั้นมัธยมศึกษาปีชั้นมัธยมศึกษา 3.7 โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงรายมีสมาชิกดังนี้ 1. กระผมเด็กชายสอนธีรังวิทยากรเลขที่ 11 2. ผมเป็นชายมุกน้องเลขที่30ครับ 3. ผมเด็กชายรันกิจทองเลขที่36ครับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแนวคิดและที่มาบ้านทั่วไปมักจะมีผู้สูงอายุอยู่ซึ่งการดูแลผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่สำคัญเนื่องจากมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยพวกเราจึงคิดโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อการนั้นวัตถุประสงค์ 1. เพื่อเป็นเครื่องส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ 2. ศึกษาเกี่ยวกับ IPST 3. เพื่อศึกษาการทำงานเป็นกลุ่มครับอุปกรณ์ IPST Microbox ส่วน Input คือแผงวงจรตรวจจับเสียง 2. สวิตช์ส่วน Process คือแผงวงจรควบคุมหลักส่วน Output คือหลอดไฟ LED และลำโพงสปีกเกอร์ครับหลักการทฤษฎีคือเมื่อมีคนความช่วยเหลือก็จะพูดผ่านแผงวงจรรับเสียงหรือกดสวิตช์ก็คือส่วนของ Input จะส่งต่อไปยัง Process หรือแผงวงจรควบคุมหลักเมื่อแผงวงจรหลักแสดงผลถ้าหากมีคนขอความช่วยเหลือจริงก็จะส่งต่อไปยัง Output ก็คือหลอดไฟ LED หรือลำโพงสปีกเกอร์ทำให้เกิดเสียงและไฟขึ้นครับดูผลเครื่องส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนี้สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้จริงซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ต่อยอดออกไปได้ไม่เพียงแต่การขอความช่วยเหลืออย่างเดียวอาทิเช่นการใช้เป็นเครื่องเรียกเก็บเงินในร้านอาหารเป็นต้นผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. สามารถใช้เป็นเครื่องส่งสัญญาณได้จริง 2. สามารถใช้เป็นแนวทางป้องกันอุบัติเหตุได้ 3. สามารถช่วยผู้ที่ต้องการขอความช่วยเหลือได้จริงครับในส่วนของโมเดลนะครับเราจะติดส่วนของ Input ไว้บริเวณนี้ซึ่งผู้ที่เข้าห้องน้ำสามารถขอความช่วยเหลือได้ผ่านบริเวณนี้ครับแล้วเราจะติดส่วนของ Process ซึ่งจะห้องรับไว้บริเวณนี้เช่นกันสามารถติดไว้ในห้องน้ำได้โดยจะประมวลผลว่ามีผู้ขอความช่วยเหลือจริงจะส่งผลต่อไปในยังส่วนของ Output ซึ่งก็คือแผงจรไฟ LED และแผงจรสปีกเกอร์จะส่งเสียงออกมาหรือว่าจะติดในห้องของผู้ที่ให้ความช่วยเหลือได้นะครับเราสามารถขอความช่วยเหลือได้ผ่านการกดปุ่มและผ่านการพูดนะครับช่วยด้วยอย่างนี้นะครับพวกเราขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ